วัสดีท่านผู้ชมนะคะยินดีต้อนรับกลับสู่ Ideal Group Channel ค่ะจากปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 และปัญหา Climate Change วันนี้ติ้วได้นำข่าวการเก็บภาษีคาร์บอนหรือ Carbon Tax ของประเทศไทยมาฝากท่านผู้ชมกันค่ะแต่ก่อนจะไปรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะประเทศไทยเตรียมเก็บภาษีคาร์บอน Carbon Tax เพื่อแก้ปัญหา Climate Change ระยะยาวซึ่งภาคพลังงานปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สูงสุดค่ะซึ่งอยู่ที่ 35% ตามด้วยภาคขนส่งอุตสาหกรรมโดยสผ.เตรียมประกาศพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจัดตั้งกรรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมเมื่อเมษายนปี 2566 นี้และกลไกใช้บังคับคู่กันค่ะนายณัฐกร อุเทนสุดที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบควบคุมทางสรรพสานมิตรกล่าวในงานเสวนา COP26 ถึง COP28 ถึงผลกระทบการเตรียมตัวของผู้ประกอบการไทยว่าปัญหาการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในประเทศไทยวันนี้ส่วนใหญ่มาจากภาคพลังงานถึง 35%เนื่องจากการผลิตไฟฟ้าของไทยยังคงพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นหลักค่ะเช่นน้ำมันก๊าซธรรมชาติถ่านหินทำให้มีอัตราการปล่อยคาร์บอนสูงรองลงมาคือภาคขนส่งทั้งระบบอย่างรถยนต์รถบรรทุกรถจักรยานยนต์มีสัดส่วน 32%ภาคอุตสาหกรรมสัดส่วน 27% และภาคครัวเรือน 6% ค่ะหากไทยจะแก้ปัญหานี้ให้ได้ทั้งในระดับสั้นถึงระยะยาวจำเป็นจะต้องกำหนดกติกาโดยการใช้มาตรการจัดเก็บภาษีการปล่อยคาร์บอนหรือ Carbon Tax ใครปล่อยคนนั้นต้องรับผิดชอบซึ่งแนวทางดังกล่าวจากการประเมินคาดว่าจะทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงถึง 30% เมื่อมาตรการเก็บภาษีตัวแรกออกมาจากนั้นกลไกดังกล่าวจะกดดันให้ทุกภาคส่วนปรับตัวและหันไปใช้พลังงานสะอาดที่เป็นพลังงานหมุนเวียนหรือ renewable energy มากขึ้นทั้งนี้นะคะที่ผ่านมาในต่างประเทศหลายประเทศได้เริ่มนำระบบ Carbon Tax มาใช้กันแล้วตัวอย่างเช่นจีนสหรัฐและสหภาพยุโรปค่ะในส่วนของไทยคาดว่าจะศึกษาเสร็จภายในสิ้นปี 2566 นี้โดยมาตรการดังกล่าวถือว่าเป็นการกีดกันทางการค้ารูปแบบหนึ่งซึ่งหากไทยไม่ทำไทยอาจจะเจอต้นทุนนำเข้าวัตถุดิบแพงขึ้นเนื่องจากฝั่งคู่ค้าได้ถูกเก็บภาษีก่อนการส่งออกที่ประเทศต้นทางมาแล้วและทั่วโลกจะหนีไม่พ้นการถูกกดดันให้ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เช่นที่ยุโรปได้ใช้มาตรการปรับราคาคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดนของสหภาพยุโรปหรือ CBAM ที่เราเคยพูดถึงไปแล้วนะคะซึ่งกำลังจะเริ่มใช้ในเดือนตุลาคมปี 2566 ในสินค้า 7 รายการ โดยนับจากปี 2519 เป็นต้นไป ภายในวันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปี ในมาตรการ CBAM กำหนดให้เอกชนต้องรายงานข้อมูลปริมาณการปล่อยคาร์บอนด้วยว่าปล่อยไปเท่าไหร่ หากภาคส่วนใดไม่รายงานจะถูกเก็บภาษีที่สูงกว่าปกติ จากอดีต 60 เหรียญต่อตันคาร์บอนปัจจุบันได้ขยับขึ้นมาเป็น 92 เหรียญต่อตันคาร์บอนดังนั้นประเทศไทยต้องเตรียมความพร้อมซึ่งไทยกำลังมุ่งหน้าสู่ยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV เร่งเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานหมุนเวียนและการเก็บคาร์บอนแท็กซ์นายวิรเดช เตชะไพบูลย์รองประธานกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียนสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.และนายกสมาคมพลังงานหมุนเวียน RE100 กล่าวว่าภาคเอกชนต้องศึกษาแนวทางทั้งหมดที่ภาครัฐกำลังจะกำหนดขึ้นเพื่อเตรียมตัวปรับเปลี่ยนองค์กรใช้พลังงานหมุนเวียนกติกาภาษีคาร์บอนต้องเกิดขึ้นแน่นอนหากเอกชนไม่ทำจะถูกเก็บภาษีจากการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นต้นทุนกับภาคการผลิตเพิ่มขึ้นอีกและจะถูกกดดันด้วยการกีดกันทางการค้าดังนั้นเอกชนจึงต้องเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่ตอนนี้หรือ take climate action now เพื่อให้ภาคอุตสาหกรรมเดินต่อไปโดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของ Carbon Tax หวังว่าท่านผู้ชมคงได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้นะคะก่อนจะจากไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเหมือนเคยนะคะสำหรับวันนี้ติ้วต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ